กายเนื้อของคนหรือมนุษย์นั้นเกิดจากธรรมชาติหรือไอธาตุดินน้ำลมไฟไม้ทองสุดท้ายทุกคนเมื่อตายลงก็ต้องส่งกลับคืนธรรมชาติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรรมแต่ในทางตรงกันข้ามคนทุกคนนั้นกลับไม่ชอบไปหาธรรมกลับชอบไปหากรรมก็เท่ากับยังอยู่ในวังวนโลกทะเลทุกข์หรือการเวียนว่ายตายเกิดแต่ถ้ากลับไปหาธรรมก็มีโอกาสสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดณสิทธิรักเอ๋ยรูปขันธ์และวิญญาณความรู้สึกก็ไม่เที่ยงตั้งแต่เกิดมาก็มีความตายมาด้วยคู่กันเสมอเพียงแค่รอเวลาสิ้นเวรกรรมอายุขัยของแต่ละคนความทุกข์ก็มาคู่กับความสุขเกิดดับวนไปมาอยู่เช่นนี้แต่มนุษย์ทุกคนมักไม่เคยสังเกตพิจารณาสภาวะเหล่านี้กันเลยใช้ชีวิตวุ่นวายกับกิจวัตรประจำวันหลงไหลยึดติดกับสังคมรูปรสชื่อเสียงและวัตถุเท่านั้นวิธีดับทุกข์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ทั้งปวงก็มอบแนวทางให้แล้วคืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคให้รู้และเข้าใจความทุกข์เหตุแห่งความทุกข์วิธีดับทุกข์คือให้ปล่อยวางให้เป็นไปตามสภาวะยึดมั่นในรูปขันธ์และความรู้สึกจึงเกิดความทุกข์เช่นถูกตีก็ต้องเจ็บถูกด่าก็เจ็บป่วยก็เกิดความทุกข์ล้วนแล้วเกิดจากความยึดมั่นกายเนื้อและความรู้สึกนึกคิดนั่นเองใช่หรือไม่ศิษย์ของอาจารย์เหตุผลที่ต้องรับชมนิทานการ์ตูนเล่าเรื่องราวสัจธรรมชีวิตคือเพื่อรู้และเข้าใจความจริงของธรรมชาติเพื่อได้คำตอบปริศนาธรรมที่มีมานานเพื่อให้ได้คำตอบว่าจักรวาลและโลกมนุษย์ที่ทุกคนรู้จักนี้มีอยู่จริงหรือไม่เพื่อให้เข้าใจเหตุแห่งความทุกข์และเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเพื่อให้ได้คำตอบว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่เพื่อให้เข้าใจเหตุที่สังคมมนุษย์วุ่นวายไม่จบสิ้นเพื่อศึกษาเรียนรู้และหมั่นฝึกฝนตนหรือดำเนินชีวิตตามหลักสัจธรรมแท้และเพื่อให้เข้าใจหนทางดับทุกข์ทั้งปวงหรือการเข้าสู่วิมุตติภาวะหรือนิพพานภาวะทุกท่านสามารถคลิกรับชมและศึกษาเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจหลักการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมแบบที่ปราศจากการปฏิบัติธรรมได้ที่ช่อง YouTube เจเจชินรัตน์นิยายปริศนาธรรมตำนานสอนลูกหลานเพื่อให้เข้าใจเข้าถึงทางธรรมอย่างถ่องแท้ควรต้องชมทุกตอนตั้งแต่ต้นจนจบตอนเท่านั้นจึงจะกระจ่างใจเห็นแจ้งประจักษ์ธรรมเชิญร่วมศึกษาก่อนสายเกินไปที่ยังมีลมหายใจอยู่ท่านมีโชควาสนาจึงได้มาพบเจอคลิปนี้เจริญศีลสมาธิปัญญาทุกท่านด้วยเทินเจเจชินรัตน์นิยายปริศนาธรรมตำนานสอนลูกหลานภูมิใจเสนอนิทานการ์ตูนเล่าเรื่องราวสัจธรรมชีวิตภาคบรรยายให้เสียงภาษาไทยโดย Google AI Studio ร่วมกับภกรชินารัตน์ในตอนนี้เป็น EP ที่ 7 หลักสัจธรรมชีวิตและหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงต่อจากตอนที่แล้ว EP 6 การทำสมาธิซึ่งคุณภกรได้กำหนดไว้เป็น3แบบคือแบบนั่งทำสมาธิธรรมดาจะขัดสมาธิชั้นเดียวแบบนั่งทำลมตรานสมาธิจะใช้ท่านั่งขัดสมาธิ2ชั้นหรือเรียกว่าสมาธิเพชรและแบบที่3คือการทำสมาธิท่าอิสระซึ่งในตอนที่แล้วได้ร่วมศึกษาเรียนรู้ไปแล้ว2แบบคงเหลือแบบที่3คือแบบท่าอิสระที่หมายถึงทุกการเคลื่อนไหวเช่นการยืนเดินนั่งนอนหรือขณะทำงานใดล้วนต้องทำสมาธิตลอดเวลาโดยนำผลจากการฝึกทำสมาธิตอนที่แล้วมาใช้เป็นพื้นฐานเสมอซึ่งสมาธิแบบที่3นี้
จะนำมาใช้ร่วมกับการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมตามหลักสัจธรรมชีวิตและเข้าสู่วิมุตติภาวะตามที่ธรรมะได้บอกวัตถุประสงค์ในการทำสมาธิคือเพื่อฟื้นฟูบำบัดสุขภาพร่างกายและจิตใจให้เข้มแข็งอดทนเนื่องจากการจับบำเพ็ญธรรมถึงขั้นการเข้าสู่อนันตภาวะหรือความว่างนั้นไม่ง่ายยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขานักบวชหรือผู้บำเพ็ญธรรมมากมายต้องตายแล้วเกิดแล้วตายเป็นพันหมื่นแสนชาติก็ยังไม่พบธรรมเพราะไม่เข้าใจหลักสัจธรรมชีวิตซึ่งเป็นพื้นฐานการทำความเข้าใจนั่นเองขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังต่อได้เลยค่ะแต่ต้องไม่ลืมนะคะว่านิยายเรื่องสัจธรรมชีวิตเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะคุณภัคกร ชินรัตน์ผู้ถ่ายทอดประสบการณ์จริงของชีวิตตั้งแต่จำความได้จากวัยเด็กและค่อยๆเติบใหญ่ทุกช่วงระยะการเวลาจะสังเกตความจริงหรือสัจธรรมชีวิตตนเองเสมอว่าเกิดมาทำไมแล้วทำไมต้องมีชีวิตแบบนี้แบบนั้นทั้งระยะทุกย่างก้าวชีวิตของตนเองทั้งวัยเรียนวัยการทำงานจะต้องพบเจอบุคคลเรื่องราวแบบนั้นแบบนี้พยายามหาคำตอบค้นหาความจริงและความสงบทางกายและจิตใจภายในจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2547 มุ่งมั่นศึกษาหลักสัจธรรมชีวิตน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระศาสดาทุกศาสนาหรือนิกายรวมทั้งพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายพระองค์และเริ่มเน้นหลักการบำเพ็ญธรรมของพระโพธิธรรมหรือพระตักม้อพระชาวอินเดียผู้ได้รับถ่ายทอดธรรมแบบจิตถึงจิตเป็นองค์ที่ 28 นับต่อจากพระมหากัสสปะและได้เดินทางด้วยเท้าไปเผยแผ่หลักพระธรรมที่ประเทศจีนโดยใช้แนวทางการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมแบบฉับพลันหรือทางลัดซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเซนส่งทอดสืบต่อมาเรื่อยๆถึงท่านเว่ยหลางและครูบาฮวงโปที่ผู้บำเพ็ญทั่วโลกเคยได้ยินได้รู้จักอีกทั้งได้รับคำแนะนำจากผู้อาวุโสธรรมมากมายเป็นแนวทางและพิจารณาศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนทุ่มเทอย่างจริงจังทั้งกายและจิตใจคุณภัคกรใช้ร่างกายของตนเองลงมือปฏิบัติจริงในแบบคนธรรมดาหรือฆราวาสทั้งที่ยังเป็นข้าราชการปฏิบัติหน้าที่รับราชการอยู่ในขณะนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ได้เกษียณตนเองเป็นข้าราชการบำนาญก็ยังคงบำเพ็ญธรรมแบบลำพังคนเดียวผสมผสานกับเทคนิคหลักการทำสมาธิที่ถูกต้องซึ่งธรรมะจะขอยกตัวอย่างที่ใช้ภาษาฟังเข้าใจง่ายๆตรงๆไม่อ้อมค้อมให้เกิดปริศนาธรรมใดๆเพราะจะยิ่งแต่ทำให้ปวดหัวต่อผู้ที่จะปฏิบัติบำเพ็ญธรรมจนกลายเป็นเหตุให้หลงทางธรรมไปอีกโดยจะขอใช้ตัวอย่างบางเรื่องราวบางเหตุการณ์ยุคของพระโคตมะพุทธเจ้าตอนที่ท่านวิมลกิรติหรือวิมลเกียรติพยายามสอนการทำสมาธิที่ถูกต้องแด่พระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอัครสงฆ์สาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าขอย้ำก่อนนะครับถ้อยคำต่อไปนี้เป็นเพียงการนำภาษาพูดสรุปเพื่อให้เข้าใจง่ายต่อการทำความเข้าใจจากปริศนาธรรมหรือธรรมสันสกฤตเท่านั้นนะครับท่านวิมลกิรติเอ่ยว่าพระคุณเจ้าขอรับถ้าท่านนั่งทำสมาธิเพียงหลับตานิ่งๆเงียบๆแต่ไร้ความรู้สึกมันก็ไม่ต่างอะไรกับหินหรือต้นไม้ที่นิ่งเงียบแล้วนะขอรับแล้วจะพบหนทางดับทุกข์หรือหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างไรและเมื่อไหร่พระคุณเจ้าจะได้พบธรรมชาติจิตเดิมแท้ของตนเองขอรับการทำสมาธิเพื่อการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมเพื่อรู้แจ้งเห็นจริงแห่งธรรมแท้นั้นไม่เพียงแค่นั่งหลับตานิ่งๆกล่าวคือทุกความเคลื่อนไหวของร่างกายไม่ว่าจะเดินยืนนั่งนอนหรือปฏิบัติกิจวัตรประจำวันควรต้องทำสมาธิตลอดเวลาเฝ้าดูพิจารณาลมหายใจเข้าออกของตนเองไปพร้อมๆกับพิจารณารู้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือความรู้สึกนึกคิดต่างๆปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติที่ปรากฏไม่ว่าจะบุคคลและเนื้อหาเรื่องราวไม่ต้องยึดติดไม่ต้องปรุงแต่งใดๆให้พิจารณาเพียงว่ามันคือความว่างเปล่าสิ่งที่เห็นได้สัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงเป็นเพียงมายาที่เกิดจากใจปรุงแต่งที่จิตสร้างมายาขึ้นมาเท่านั้นฝึกปล่อยวางลง
อย่านำมาเป็นเหตุแห่งความทุกข์ใจ ดีใจ เสียใจ จะเป็นการก่อกรรมใหม่เพิ่มขึ้นมา และจะเป็นเหตุให้ตนเองติดกับดักการเวียนว่ายตายเกิดใน3 ภพแห่งทะเลทุกข์ไม่จบสิ้น สิ่งที่กล่าวมานี้เป็นการทำสมาธิที่ถูกต้องใกล้ประตูธรรมมากที่สุดเป็นการเจริญปัญญาให้ตื่นรู้ตลอดเวลาตาพบเห็นเรื่องราวใดที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนก็ไม่ต้องไปข้องแวะไม่ว่าจะเรื่องน่ายินดีหรือยินร้ายก็อย่านำมาเก็บฝังในความคิดให้ดับความคิดก่อนที่จะเกิดนั้นเสียขอรักหูได้ยินทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายคำติฉินนินทาหรือคำชมยกยอปอปั้นต่างๆจงอย่าหลงอย่ายึดติดให้คิดเพียงว่ามันเป็นธรรมดาหรือธรรมชาติและพิจารณาให้เห็นว่ามันว่างเปล่าเราไม่ต้องนึกคิดปรุงแต่งใดๆให้ดับความนึกคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นขณะนั้นให้ดับลงไปต้องไม่ยึดติดหรือข้องแวะกับมันกลิ่นที่ผ่านมาที่จมูกก็เช่นกันต้องไม่หลงไม่ยึดติดไม่คิดปรุงแต่งใดๆให้ยืดเยื้อมองว่าเป็นธรรมดาและปล่อยวางความคิดนั้นลงไปรสชาติอาหารที่ผ่านเข้ามาทางปากสัมผัสกับลิ้นจงอย่าหลงอย่ายึดติดอย่าทำให้จิตสั่นไหวร่างกายเนื้อที่สัมผัสสิ่งของใดๆก็ต้องไม่ยึดติดไม่นึกคิดใดๆมันเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดจากจิตสร้างมายาขึ้นมาเท่านั้นใจภายในซึ่งไร้รูปลักษณ์แต่พลังมันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตและเป็นเหตุให้เกิดภพชาติเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้นต้องฝึกฝนการหยุดห้ามใจนึกคิดด้วยปัญญาความนึกคิดห้ามไม่ได้เพียงแต่ไม่ยึดติดไม่ทำให้จิตภายในสั่นไหวแต่ใช่ว่าจะไปห้ามความรู้สึกเพราะจะถือว่าเป็นการทำผิดธรรมชาติที่ปรากฏเพียงเฝ้าระวังเท่านั้นนี่คือสมาธิที่ถูกต้องเป็นปัจจัยหนึ่งในการระวังความประพฤติของตนเองไม่ให้เกิดความโลภความโกรธความหลงซึ่งเป็นพิษร้ายทั้งสามต้องมายึดติดฝังแน่นในใจจิตเดิมแท้นั้นอิสระจากทุกสรรพสิ่งมันว่างคล้ายความว่างไร้ขอบเขตไม่มีทั้งกายเนื้อและไม่มีทั้งจิตพุทธะไม่มีจิตปุถุชนใดๆขอให้ดำรงตนแบบเจริญศีลสมาธิและปัญญารู้แจ้งรู้ตื่นตามหลักสัจธรรมชีวิตตลอดเวลาเท่านั้นเองขอรับพระคุณเจ้าตามความเชื่อหรือความศรัทธาของมนุษย์หลายคนเชื่อว่าคนทุกคนที่เกิดมาแล้วตายลงเมื่อตายลงแล้วก็จะต้องไปเกิดใหม่เป็นอยู่เช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนเวียนไปมาแต่ความเชื่อนั้นกลับไม่มีบุคคลใดจะกล้ายืนยันคำตอบได้ชัดเจนว่าสภาวะการเวียนว่ายตายเกิดนั้นผ่านไปกี่พันกี่หมื่นปีหรือกี่หมื่นแสนภพชาติของแต่ละคนได้เลยไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์นักโหราศาสตร์หรือนักศาสนศาสตร์บุคคลบางกลุ่มคนที่มีความเชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงนั้นเป็นไปตามผลแห่งกรรมเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เปรตอสุรกายแต่ทางตรงกันข้ามของบางกลุ่มบุคคลที่ไม่เชื่อโดยสิ้นเชิงก็มีและบางกลุ่มบุคคลเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็มีเช่นกันนี่คือความแตกต่างที่มีอยู่ในใจคนมานานแสนนานแม้จะมีนักปราชญ์อริยบุคคลผู้รู้แจ้งทุกสรรพสิ่งตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าหรือพระศาสดาของโลกไปแล้วมากมายหลายพระองค์หลายศาสนาหรือหลายนิกายตามความเชื่อความศรัทธาซึ่งผ่านมากว่า 2,500 ปีแล้วก็ตามความเชื่อความสงสัยและความแตกต่างเหล่านี้ก็ยังคงดำรงอยู่เช่นเดิมครับแต่สิ่งที่คุณภักกรได้พบได้เห็นปรากฏการณ์ของชีวิตทุกคนที่เหมือนกันคือการเกิดแก่เจ็บตายและความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับคนและสัตว์ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองและสภาวะปัจจุบันในปีพ.ศ. 2568หรือปีคริสตศักราช 2025มนุษย์มากมายทั้งโลกธรรมจักรวาลแห่งนี้มีแต่ความทุกข์ความวุ่นวายทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นคุณภักกร ชินรัตน์ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความเชื่อและความศรัทธาแด่พระพุทธเจ้าและเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณมาตั้งแต่วัยเด็กแต่ก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มบุคคลที่มีความสงสัยบางอย่างในจิตใจแต่เป็นคนที่ยึดหลักของเหตุผลมารองรับเสมอทั้งหลักวิทยาศาสตร์ศาสนศาสตร์จนกระทั่งเติบโตมาและมีหน้าที่อาชีพการงานก็ยังไม่สิ้นสงสัยเพราะความเชื่อความสงสัยของคุณภักกรคือเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดี
แต่ก็สงสัยว่าทำไมพบเจอคนชั่วทำบาปมากมายด้วยสายตาตนเองแต่คนเหล่านั้นกลับได้ดีมีความสุขอยู่สบายและคนทุ่มเททำแต่ความดีกลับพบแต่ความทุกข์ยากลำบากมากมายแต่ถึงอย่างไรคุณภกกรคงเฝ้าระมัดระวังเรื่องเหตุต้นผลกรรมหรือความดีความชั่วในใจตนเองเสมอแต่ก็ยิ่งสงสัยและแปลกใจกับชีวิตตนเองทำไมมีสิ่งแปลกๆมากมายตั้งแต่วัยเด็กถึงปัจจุบันอายุกว่า60ปีแล้วเช่นการรอดตายชนิดน่าจะตายโหงกว่า30ถึง40ครั้งถ้านับจากวัยเด็กชีวิตลำบากมาตั้งแต่วัยเด็กจำความได้และเติบโตขึ้นมาสามารถมีอาชีพหน้าที่การงานแบบง่ายๆแม้บางครั้งตกงานหรือออกงานแต่ไม่นานก็จะได้รับอาชีพการงานแบบง่ายๆขึ้นมาอีกโดยไร้เส้นสายหรือผู้สนับสนุนช่วยเหลือใดๆเพราะเป็นเพียงคนที่เกิดมาในครอบครัวฐานะยากจนเคยเป็นเด็กวัดเก็บเศษเหล็กของเจ้าตามกองขยะขายเก็บผักตามริมรั้วหาจับสัตว์น้ำมาเป็นอาหารและนำไปขายในตลาดสดในช่วงวัยเด็กไร้เดียงสาต้องตามพ่อแม่ทั้งสิ้นพอจำความได้ช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่วัย 3-4 ขวบแล้วครับเมื่อเติบโตจบการศึกษาระดับมัธยมและปวชแค่ชั้นปีที่2จะต้องออกกระทันหันเพราะแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าเล่าเรียนจึงตัดสินใจออกเดินทางไปสอบรับราชการทหารเรือในปีพ.ศ. 2526ต้องการอาชีพการงานทำเพื่อมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวและทดแทนคุณพ่อแม่เท่านั้นและก็สอบติดในอันดับไม่ถึง100จากคนทั่วประเทศเข้าร่วมสอบแข่งขันแม้ตลอดการทำอาชีพรับราชการจะพบปัญหาอุปสรรคมากมายจากการถูกทำร้ายกลั่นแกล้งก็อดทนต่อสู้การทำหน้าที่จนขอเกษียณหน้าที่เป็นข้าราชการบำนาญมาได้ยามเจ็บป่วยแสนสาหัสมักจะหายแบบไม่นานรักษาเองแบบธรรมชาติเป็นหลักทั้งที่ไปโรงพยาบาลพบแพทย์แผนปัจจุบันทันสมัยให้ยาเม็ดต่างๆมากมายมารับประทานหลังจากตรวจอาการที่เจ็บป่วยค่อนข้างหนักสาหัสแต่ก็แอบโยนยาทิ้งหมดเพราะในใจคุณภกกรมีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมจึงมักไม่กลัวความตายคิดเพียงว่าในเมื่อถึงเวลาตายเราก็ควรต้องตายไม่ควรฝืนธรรมชาติกฎแห่งกรรมแต่ถึงอย่างไรคุณภกกรก็ยังคงไม่คลายความสงสัยในใจตนเองคิดเพียงว่ามันต้องจบชาตินี้ต้องได้คำตอบในภพชาตินี้ความพิเศษแตกต่างจากคนทั่วไปอีกอย่างคือตัวคุณภกกรเป็นคนที่ไม่เชื่อใจคนง่ายทันทีที่ได้ฟังเล่าเรื่องราวใดๆไม่เชื่อคำพูดคำบรรยายหรือคำโฆษณาชวนเชื่อต่างๆง่ายดายจะต้องขอพิสูจน์ความจริงก่อนเสมอโดยเฉพาะเรื่องเหตุต้นผลกรรมการเวียนว่ายตายเกิดการทำดีได้ดีทำชั่วได้ผลร้ายตอบสนองหรือเรื่อง3ภพ6วิถีภูมิเพื่อต้องการคลายความเชื่อความสงสัยคุณภกกรเริ่มฝึกทำสมาธิผสมผสานการทำโยคะตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. 2529หลังจากป่วยหนักรักษาไตข้างซ้ายถึงขั้นปัสสาวะเป็นเลือดเพื่อค้นหาคำตอบค้นหาความจริงด้วยตนเองค้นคว้าอ่านตำราศึกษาหลักธรรมคำสอนศาสนาพุทธคริสต์อิสลามเต๋าอริยะปราชญ์เล่าจื้อจอมปราชญ์ของจื้อชอบดูหนังจีนโบราณเช่นอภินิหารแม่กวนอิมพระอรหันต์จีกงมาตั้งแต่วัยเด็กสืบต่อเนื่องยาวนานก็ยังไม่พบความจริงหรือไขปริศนาชีวิตมนุษย์หรือสัตว์ได้เลยและชีวิตคุณภกกรก็ยังคงดำเนินต่อไปยังคงพบเจอเรื่องดีเรื่องร้ายความทุกข์ความสุขไม่ต่างกับคนทั่วไปเพื่อนๆผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับญาติธรรมทุกท่านครับมาถึงตอนนี้เป็นตอนที่7หรือ EP ที่7แล้วนะครับโปรดอย่ากระพริบตาอย่าขาดสติได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมากยิ่งขึ้นทุกถ้อยคำทุกข้อความล้วนสำคัญที่จะช่วยไขปริศนาธรรมหรือชีวิตของทุกคนหรือสัตว์ที่เกิดมานั้นเกิดมาทำไมตายแล้วจะไปไหนทำไมทุกชีวิตจึงแตกต่างกันหรือคล้ายกันเหมือนกันบางการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงหรือไม่นรกสวรรค์หรือแดนนิพพานมีจริงหรือไม่นิทานการ์ตูนเล่าเรื่องราวประสบการณ์จริงชีวิตเรื่องเกี่ยวกับสัจธรรมชีวิตที่ได้บอกไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นว่าจะแบ่งเป็น3หัวข้อหลักๆคือการทำสมาธิหลักสัจธรรมชีวิตและหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงและเหตุผลต้องสอนทำสมาธิเพราะเหตุใดนั้นก็ได้บอกไปแล้วทั้งสิ้นนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปซึ่งจะกล่าวสาธยายธรรมทั้ง2หัวข้อที่เหลือไปพร้อมๆกับการทำสมาธิสอดแทรกในบางช่วงไปด้วยเพื่อให้เข้าใจการบำเพ็ญภายในควบคู่กับการบำเพ็ญภายนอกเหตุผลที่นำเรื่องราวประสบการณ์จริงโดยสังเขปของคุณภกกรมานำเสนอนั้นเพื่อยืนยันและชี้แจงเหตุผลเกี่ยวกับเหตุต้นผลกรรมของตนเองผสมกับคนในสังคมที่พบเห็นทุกวันนี้ซึ่งธรรมะจะค่อยๆสาธยายหรืออธิบายทำความเข้าใจและลงลึกถึงรายละเอียดความหมายของพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มอบให้มนุษย์ชาวโลกไว้ก่อนที่จะดับขันคืนสู่แดนนิพพาน
และเหตุใดไม่เผยความจริงให้หมดในช่วงเวลาที่พระองค์มีชีวิตอยู่หลังจากตรัสรู้แล้วธรรมะจะนำเรื่องราวและประสบการณ์จริงที่คุณภัคกรศึกษาและลงมือปฏิบัติบำเพ็ญธรรมด้วยตนเองและค้นพบความจริงมากมายพร้อมได้พิจารณาเปรียบเทียบกับเหตุผลที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระบรรพจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนักธรรมอาวุโสกล่าวบรรยายไว้โดยมากมักจะศึกษาค้นคว้าและปฏิบัติลำพังคนเดียวเป็นหลักที่ต้องใช้เวลายาวนานต่อเนื่องทั้งสถานที่เงียบๆและสถานที่ที่วุ่นวายอย่างจริงจังทุกลมหายใจกว่า20ปีถึงปัจจุบันนี้ได้กระจ่างใจเห็นแจ้งประจักษ์ธรรมแล้วจึงปรารถนาที่จะนำมาบอกเล่าเผยแผ่แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลายเพื่อจะได้มีโอกาสหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนั้นจะดำเนินชีวิตอย่างไรบำเพ็ญธรรมอย่างไรจะมีความเข้าใจถึงธรรมชาติของจิตเดิมแท้และหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์หรือวิธีการดับทุกข์ที่เกิดดับจะทำอย่างไรขอให้ทุกท่านตั้งใจรับชมรับฟังให้ดีๆไปพร้อมๆกันทุกขณะจิตนะครับเพื่อให้ผู้รับชมรับฟังรู้แจ้งกระจ่างธรรมง่ายยิ่งขึ้นให้มองเห็นภาพผลของกรรมดีและกรรมไม่ดีจึงมีความจำเป็นต้องเล่าเรื่องราวความจริงของคุณภัคกรโดยสังเขปบางช่วงตอนของชีวิตจริงเพื่อทุกท่านจะได้มองเห็นและเข้าใจถึงคำว่าสัจธรรมชีวิตเหตุต้นผลกรรมที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นั้นเป็นความจริงและเป็นเหตุผลที่คุณภัคกรรอดตายปาฏิหาริย์มามากมายหลายครั้งรวมทั้งชนะปัญหาอุปสรรคชีวิตหน้าที่การงานและครอบครัวความเจ็บป่วยที่ได้รับแสนสาหัสมากมายหลายครั้งปางตายเช่นอุบัติเหตุถูกรถชนเสียขาสองข้างไม่ปกติเหมือนเดิมขับรถยนต์หลับในชนต้นไม้รถพังยับเยินถูกน้ำทะเลดูดไปใต้ท้องทะเลลึกหลายเมตรตกต้นไม้สูงป่วยเป็นแผลที่ไตข้างซ้ายมีตุ่มคันทั่วตามร่างกายโรคปวดหัวความดันสูงกรดไหลย้อนชนิดเลวร้ายดังตกนรกทั้งเป็นมันช่างทุกข์ทรมานมากนี่คือบทสรุปผลจากทำกรรมไม่ดีที่คุณภัคกรสร้างไว้ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาเช่นเคยทำร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือพลัดพรากสัตว์เคยทำให้ตนเองและผู้อื่นหรือคนในครอบครัวเดือดร้อนเสียใจทั้งกายการกระทำวาจาคำพูดใจนึกคิดการสร้างหนี้สินเป็นต้นเมื่อมีเหตุก็ย่อมมีผลเรียกตรงๆคือเหตุต้นผลกรรมหรือทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นไปตามกรรมนั่นเองก่อนที่จะเจาะลงลึกถึงเหตุต้นผลกรรมของคุณภัคกรหรือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปและการร่วมศึกษาเรียนรู้หลักสัจธรรมชีวิตและหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนั้นธรรมะจะขอเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปก่อนที่คุณภัคกรจะมาตั้งตนเป็นนักบวชแห่งธรรมการยุคขาวอย่างเต็มรูปแบบเหตุเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2547 คุณภัคกรได้รับพระมหากรุณาธิคุณความเมตตาจากฟ้าเบื้องบนตามความเชื่อความศรัทธาได้รับการถ่ายทอดเบิกธรรมหรือถ่ายทอดธรรมะแบบจิตถึงจิตจากพระอาจารย์จี้กงโดยผ่านร่างกายเนื้อของท่านอาจารย์ชายนักธรรมอาวุโสการถ่ายทอดแบบจิตสู่จิตเริ่มมีมาตั้งแต่พระมหากัสสปะเป็นพระสงฆ์องค์แรกที่ได้รับจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระโคตมพุทธเจ้าและสืบต่อมาเรื่อยๆจนถึงพระโพธิธรรมหรือพระตักม้อท่านเว่ยหลางมาจนถึงท่านครูบาฮวงโปพระศรีอาริยเมตไตรพระอาจารย์จี้กงที่หลายคนเคยรู้จักหรือได้ยินและถือได้ว่าคุณภัคกรชินรัตน์ได้เป็นศิษย์ของพระอาจารย์จี้กงและพระโพธิสัตว์จันทรปัญญาและตระหนักแน่นเสมอว่าตนคือนักบวชแห่งธรรมการยุคขาวตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันอายุกว่า60ปีแล้วปัญหาความทุกข์และความต้องการของมนุษย์ทุกคนและสัตว์เดรัจฉานทุกตัวที่มีทั้งความเหมือนกันและแตกต่างกันธรรมะพร้อมที่จะอธิบายความเข้าใจให้กระจ่างชัดอย่างแน่นอนจะขอนำไปไว้ในช่วงต่อไปหลังจากเข้าหัวข้อหลักสัจธรรมชีวิตแต่ตอนนี้ธรรมะจะสรุปและฟันธงตามความจริงไม่มีเอ็นเอียงเพราะแม้แต่คุณภัคกรหรือธรรมะเองก็มีสภาวะเช่นนั้นมาก่อนที่จะค้นพบความรู้แจ้งกระจ่างธรรมนั่นคือเพราะความไม่รู้เพราะความเคยชินขอให้จดจำสองคำนี้ไว้ดีๆนะครับเพราะความไม่รู้เพราะความเคยชินเมื่อไม่รู้ย่อมไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจแต่ยังมีความเคยชินที่ชอบทำสะสมไว้นานๆแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าความเคยชินในทางประพฤติที่ดีก็โชคดีไปแต่ถ้าความเคยชินในทางความประพฤติที่ไม่ดีถือว่าโชคร้าย
ผลที่ตามมาย่อมไม่ดีตามมาซึ่งเป็นมาอย่างยาวนานหลายหมื่นหลายแสนภพชาติไม่ว่าจะเคยชินในชาติที่เกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานย่อมส่งผลถึงภพชาติปัจจุบันเมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจและมีเพียงความเคยชินเก่าๆจึงไม่รู้วิธีการดำรงตนดำรงชีวิตที่ถูกต้องและไม่รู้วิธีการดับทุกข์หรือหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเมื่อหลังจากที่คุณภักกรได้รับถ่ายทอดเบิกธรรมได้พยายามศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจังปฏิบัติตามคำสอนและตามพระโอวาททุกประการทุกขั้นตอนกล่าวได้ว่าทุ่มเททั้งงานทางโลกและงานทางธรรมอย่างจริงจังและมักไม่ค่อยจะแสดงตัวตนเด่นชัดให้เหล่าญาติธรรมต่างๆรับรู้เห็นนักบุคลิกตัวตนคุณภักกรนั้นชอบเก็บตัวและชอบศึกษาบำเพ็ญธรรมตามลำพังด้วยตนเองมาจนกระทั่งประมาณปีพ.ศ. 2555เริ่มรู้แจ้งกระจ่างในหลักธรรมคำสอนและการสัมผัสได้ด้วยญาณตนหรือการเข้าใจถึงอนันตภาวะความว่างไร้ขอบเขตนั้นซึ่งไม่สามารถจะบอกถึงรายละเอียดชัดเจนแก่ทุกคนได้โดยเฉพาะกลุ่มคนที่บำเพ็ญปฏิบัติธรรมเพราะจะต้องค้นหาค้นพบเห็นแจ้งธรรมชาติของจิตเดิมแท้ด้วยตนเองเท่านั้นครับเปรียบเทียบคนที่นำมือไปสัมผัสก้อนน้ำแข็งจะรู้และเข้าใจถึงความเย็นมากน้อยเพียงใดของน้ำแข็งก้อนนั้นแล้วจะให้บุคคลอื่นที่ไม่ได้นำมือมาสัมผัสน้ำแข็งก้อนเดียวกันนั้นว่าเย็นมากน้อยได้อย่างไรนับจากนั้นมาคุณภักกรจึงตั้งใจหาทางที่จะนำประสบการณ์จริงของชีวิตและการค้นพบเรื่องราวของสิ่งที่แตกต่างสิ่งที่สงสัยและสิ่งที่เหมือนกันคือความทุกข์เหตุแห่งความทุกข์วิธีการดับทุกข์และหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ถาวรมาเผยแผ่เพื่อจุดช่วยเวนยสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่เหมือนกันของคนและสัตว์คือถ้าได้รับรู้และสัมผัสในสิ่งที่ตนต้องการใจจะพบความสุขความร่าเริงยินดีแต่ถ้าไม่ได้ตามความต้องการใจก็จะมีความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจไม่มีความยินดีความทุกข์ของคนและสัตว์ที่เด่นชัดคือความทุกข์ยามเกิดของสิ่งมีชีวิตยามแก่เฒ่าและเจ็บป่วยยามพบเห็นความตายหรือการพลัดพรากจากกันของสัตว์หรือมนุษย์ล้วนมีความรู้สึกเช่นนี้คล้ายหรือเหมือนกันและมีความอยากความต้องการความอยู่รอดความปลอดภัยของชีวิตความต้องการอาหารและที่อยู่อาศัยยารักษาโรคก็มีความต้องการเหมือนกันและความต้องการเครื่องปิดบังความน่ารังเกียจของเนื้อหนังมังสาหมายถึงเสื้อผ้าแต่สัตว์ในส่วนนี้จะไม่มีเพราะถูกกำหนดมาให้มีสภาพเช่นนั้นตามกฎแห่งกรรมสิ่งที่เหมือนกันอีกคืออารมณ์ความรู้สึกต้องการความรักหรือกามารมณ์ทางเพศความหิวความโกรธเกลียดชังอาฆาตความเสียใจที่กล่าวเช่นนี้เพราะธรรมะกำลังจะบอกว่าคนและสัตว์นั้นมีจิตพุทธะเหมือนกันแต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นจะศึกษาร่วมกันภายหลังครับและคุณภักกรรู้แจ้งถึงวิธีการดับทุกข์และหนทางสู่วิมุตตินั้นจะใช้ได้กับคนเท่านั้นสัตว์หรือวิญญาณผีเทวดาเปรตหรือมารอสูรกายนั้นไม่สามารถบำเพ็ญปฏิบัติธรรมได้สิ่งที่ยากที่สุดของคุณภักกรอาจจะคล้ายๆกับพระบรรพจารย์ที่บรรลุธรรมเมื่อครั้งอดีตมกาลผ่านมาทุกๆพระองค์ที่ไม่สามารถเปิดเผยความลับที่แยบยลของธรรมชาติหรือจิตเดิมแท้ให้กระจ่างชัดได้ทุกคนด้วยเหตุผลนานับประการเช่นในยุคที่นับถอยหลังไปกว่า 2,500 ปียังไม่มีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีทันสมัยเหมือนกับปัจจุบันประกอบกับวิถีชีวิตความนึกคิดภูมิปัญญาของปุถุชนคนธรรมดาสามัญในยุคนั้นถ้าบอกให้รู้แจ้งทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้โลกมนุษย์อาจจะไม่ยืนยาวมาถึงทุกวันนี้อาจจะวุ่นวายมากกว่าปัจจุบันเพราะถ้าคนที่มีปัญญาทึบหรือมีกิเลสรักโลภโกรธหลงความยึดมั่นถือมั่นในรูปรสกลิ่นเสียงอำนาจชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองไม่รู้จักปล่อยวางอยู่เต็มหัวอกหัวใจแล้วถ้าพระพุทธองค์จะไปตรัสหรือบอกเล่าว่าทุกสิ่งคือว่างเปล่าไม่มีใดๆทุกสิ่งคือมายาฉะไหนเลยใครจะเชื่อยิ่งกว่านั้นความศรัทธายิ่งแต่จะเสื่อมถอยไปหรืออาจจะมีคนกล้าที่จะเอ่ยต่อพระพุทธองค์ว่าบ้าไปกันใหญ่แล้วท่านพุทธมุนีมองเห็นชัดๆกับตาว่านี่คือคนสัตว์หรือสิ่งของและมือก็ยังสัมผัสได้ฉะไหนท่านพุทธมาบอกว่าว่างเปล่าไปอีกได้อย่างไรจริงหรือไม่ครับซึ่งพระพุทธองค์ก็รู้ล่วงหน้าว่าจะเป็นเช่นนั้นรู้อดีตภพชาติของทุกสรรพชีวิตและรู้แจ้งถึงปัจจัยอันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวงตลอดทั้งเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดตามความเชื่อของคุณภักกรเชื่อว่าพระโคตมพุทธเจ้ายังคงคิดต่อไปว่า
ในเมื่อบอกความจริงทั้งหมดไม่ได้แล้วจะทำอย่างไรที่ให้คนบนโลกมนุษย์จะดำรงชีวิตต่อไปได้ตามอายุไขหรือวิบากกรรมของแต่ละคนด้วยความทุกข์ที่ลดลงหรือไม่สร้างความทุกข์ใหม่เพิ่มขึ้นตลอดทั้งหาหนทางหรือวิธีการบำเพ็ญตนบำเพ็ญธรรมไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือนักบวชถือศีลหรือฆราวาสคนธรรมดาก็สามารถปฏิบัติได้ซึ่งธรรมะจะพอสรุปหลักพระธรรมคำสอนสำคัญที่คนทุกคนบนโลกนี้ที่นับถือหรือเคยศึกษาศาสนาพุทธสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายไม่ยุ่งยากดังนี้คือศีลธรรมหรือข้อห้าม5ข้ออันประกอบด้วยห้ามฆ่าสัตว์หรือเบียดเบียนทำร้ายรังแกสัตว์ห้ามลักทรัพย์หรือเบียดเบียนเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของตนห้ามประพฤติผิดในกามหรือยุ่งเกี่ยวภริยาสามีหรือลูกของคนอื่นที่ไม่ใช่ภริยาหรือสามีของตนมาเป็นของตนห้ามพูดเท็จโกหกหรือเพ้อเจ้อไร้สาระหรือพูดเหน็บแนมส่อเสียดติฉินนินทาคนอื่นห้ามเสพสิ่งมึนเมาหรือสุรายาเสพติดและหลักพระธรรมคำสอนที่จะเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องทางธรรมการควบคุมความประพฤติของตนให้รู้จักพอเพียงเช่นปัจจัย4ที่สำคัญที่มนุษย์ต้องการคืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคพรหมวิหาร4คือคนต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอิทธิบาท4คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาและพระพุทธองค์ได้ชี้หนทางการบำเพ็ญตนสำหรับคนที่ปรารถนาหรือต้องการดับทุกข์หรือหนทางหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงคือหลักศีลสมาธิปัญญาทำความเข้าใจกับอนิจจังทุกขังอนัตตาและแนวทางที่สำคัญที่คนทั่วโลกที่นับถือศาสนาพุทธรับรู้ถึงการตรัสรู้เป็นหัวใจหรือบันไดสู่ความเป็นพุทธะคืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่ทั้งหมดทั้งมวลถือว่าเป็นปริศนาธรรมสำหรับผู้มีปัญญาด้อยหรือทึบเสมอแล้วจะรู้เข้าใจหนทางดับทุกข์ได้อย่างไรแต่ถ้าระดับผู้มีปัญญาเด่นจะเข้าใจความหมายหลักธรรมคำสอนและแนวทางการบำเพ็ญธรรมได้แต่ถึงอย่างไรจนถึงบัดนี้ผ่านมามากกว่า 2,500 ปีแล้วก็ยังมีน้อยที่คนใดจะบรรลุธรรมคืนสู่แดนนิพพานเช่นกันครับนี่คือปัญหาหนักมากที่สุดของคุณภักกรคิดเสมอว่าเมื่อตนเองรู้แจ้งกระจ่างธรรมทั้งปวงแล้วจากตัวอย่างที่บอกเล่าประสบการณ์ชีวิตจริงข้างต้นเกี่ยวกับความทุกข์และอุปสรรคมากมายแสนสาหัสหรือเบาบางของตัวคุณภักกรตลอดทั้งการรอดจากความตายหวุดหวิดชนิดปาฏิหาริย์หลาย10 ครั้งและโชคดีและโชคร้ายเกี่ยวกับอาชีพหน้าที่การงานหรือชีวิตครอบครัวล้วนแล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือเหตุต้นผลกรรมที่เกิดจากการกระทำหรือกรรมที่ก่อไว้ทั้งสิ้นเนื่องจากตัวคุณภักกรมีนิสัยคล้ายเป็นนักวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่วัยเด็กแบบไม่ตั้งใจชอบคิดชอบสังเกตและพิจารณาพฤติกรรมของคนทุกคนที่ผ่านมาและผ่านไปหรือคนที่เข้ามาในชีวิตว่าเป็นคนอย่างไรหน้าตารูปประพันธ์สันฐานแบบนี้บางคนเกิดมารูปร่างหน้าตาดีมีฐานะยากจนและพิการไม่สมประกอบสังเกตการเดินการนั่งการกินการพูดหรือกริยาการที่แตกต่างกันแบบนี้จะเป็นอย่างไรแบบนั้นจะเป็นอย่างไรและเหตุใดจึงเป็นแบบนี้แบบนั้นซึ่งการคิดและการปฏิบัติของคุณภักกรไม่ใช่เป็นการจ้องจับผิดคนตามความเข้าใจของใครหลายคนมันเป็นการศึกษาเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจและสะสมมาเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องชีวิตของตนเองของคุณภักกรไม่เพียงชอบเป็นคนสังเกตสภาวะของคนทั้งปวงยังชอบสังเกตวิถีชีวิตของสัตว์เดรัจฉานและธรรมชาติฟ้าดินลมฝนหรือน้ำภูเขาต้นไม้ต่างๆที่ทั้งยามเงียบสงบหรือยามที่เปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวหรือภัยธรรมชาติที่ทุกคนรู้และเข้าใจแต่มักไม่รู้ไม่เข้าใจสาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุใดทั้งหมดที่กล่าวทิ้งท้ายข้างต้นคือเหตุผลและความเข้าใจที่พระโคตมพุทธเจ้าไม่บอกกล่าวถึงการรู้แจ้งหรือตรัสรู้แด่พระสงฆ์สาวกให้กระจ่างชัดไร้ปริศนาธรรมและสิ้นสงสัยไปเลยทีเดียวแต่ตรัสและบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเพียงเท่าที่กล่าวเป็นโดยสังเขปข้างต้นของคุณภักกรหรือคนทั้งโลกที่ศึกษาและบำเพ็ญธรรมตามแนวทางพุทธศาสนาเท่าที่รู้คล้ายๆกันที่เหลือจากนั้นต้องให้ผู้ที่ต้องการศึกษาบำเพ็ญและบรรลุธรรมสูงสุดจะต้องค้นหาความจริงให้รู้แจ้งประจักษ์ธรรมด้วยตนเองแต่ที่คงดำรงสืบทอดต่อกันมาถึงปัจจุบันทุกธรรมการตั้งแต่ธรรมการยุคเขียวยุคแดงมาจนถึงยุคขาวจะมีการถ่ายทอดธรรมแบบจิตถึงจิตที่ไร้รูปลักษณ์เสมอ
ให้แด่ผู้ที่เข้าใจเข้าถึงธรรมชาติของจิตเดิมแท้มาเป็นพระประธานสงฆ์หรือพระสังฆปรินายกซึ่งพระสงฆ์องค์แรกผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดคือพระมหากัสสปะส่งต่อมาเรื่อยๆแม้จะเป็นพันหรือ 2,000 กว่าปีธรรมะจะขอยกตัวอย่างเท่าที่คนทั่วโลกอาจจะรู้จักหรือเคยได้ยินพระนามเช่นพระโพธิธรรมหรือตักหม้อเป็นองค์ที่ 28ท่านเว่ยหลางองค์ที่ 33ถ้านับต่อจากประเทศอินเดียแต่ถ้านับเฉพาะที่ประเทศจีนคือองค์ที่ 6และครูบาฮวงโปหรือตวนฉีมาจนถึงยุคของพระอรหันต์จี้กงหรือพระเต้าจี้ที่คนทั่วโลกรู้จักผ่านหนังภาพยนตร์จีนแต่หลักหรือแนวทางการส่งเสริมการบำเพ็ญธรรมหรือบันไดสู่จิตพุทธะจะแตกต่างกับยุคของพระโคตมะพุทธเจ้าชนิดเกือบสิ้นเชิงเพราะตั้งแต่พระตักหม้อหรือพระโพธิธรรมได้จาริกเดินทางตามหาผู้จะสืบทอดเป็นพระสังฆปรินายกจะต้องไปที่ประเทศจีนเป็นต้นมาพระโพธิธรรมทรงใช้แนวทางการสอนหรือการสาธยายธรรมแบบทางลัดหรือแบบเฉียบพลันหรือชื่อที่คนทั่วโลกอาจรู้จักกันในปัจจุบันคือเซนแต่ยังคงเป็นแบบพุทธศาสนามหายานภายใต้ชื่อเรียกอีกอย่างว่านิกายเซนซึ่งรายละเอียดลงลึกจะได้ศึกษาร่วมกันในหัวข้อหลักสัจธรรมชีวิตและหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงซึ่งหลักแนวทางหรือความเข้าใจของคุณภักกรกล่าวเสริมว่าไม่ว่าจะใช้บันไดสู่ความเป็นจิตพุทธะหรือหนทางสู่จิตธรรมชาติเดิมแท้รูปแบบใดแต่สุดท้ายเป้าหมายปลายทางสูงสุดคือแดนพระนิพพานหรือธรรมชาติจิตเดิมแท้หรือธรรมแท้นั่นเองซึ่งคุณภักกรได้ใช้ทุกหลักการที่กล่าวมาทั้งหมดในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมแต่เป็นหนทางที่ง่ายและสั้นจริงทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันไม่ได้ขึ้นกับหลักการใดๆขอให้ทุกท่านขีดเส้นใต้คำกล่าวนี้ไว้เลยนะครับมันขึ้นกับความรู้และความเข้าใจความหมายของธรรมแท้และเทคนิคพิเศษหรือไหวพริบภูมิปัญญาในการบำเพ็ญแบบทางลัดและความเคยชินหรือนิสัยความประพฤติของคนนั้นเป็นแบบไหนต่างหากเช่นเคยชินทำความชั่วทำบาปหรือเคยชินการสร้างบุญกุศลความดีงามแต่ยังคงยึดติดหรือไม่สนใจไม่ยึดติดทั้งบุญและบาปและมุ่งมั่นปฏิบัติจริงนี่แหละแนวทางของคุณภักกรที่เพื่อนๆหรือญาติธรรมผู้ร่วมบำเพ็ญปฏิบัติธรรมผู้ติดตามรับชมจะได้ศึกษาร่วมกันอย่างจริงจังจนละเอียดและสิ้นความสงสัยต่อไปภายหลังจากคุณภักกรได้รับการถ่ายทอดเบิกธรรมก็ยิ่งทุ่มเทการศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติจริงตามหลักธรรมคำสอนหรือพระโอวาทอย่างจริงจังทุกระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วยตนเองในช่วงหลังหรือช่วงระยะสุดท้ายของชีวิตจึงยิ่งแต่จะทบทวนย้อนมองส่องตนส่องกรรมและสังเกตชะตากรรมและวิถีชีวิตของตนเองและครอบครัวอย่างแยบยลลึกซึ้งตลอดเวลาทุกขณะจิตที่เคลื่อนไหวจนเข้าใจอย่างท่องแท้กระจ่างธรรมว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงมีเกิดมีดับทุกสรรพสิ่งคือความทุกข์ทุกสรรพสิ่งล้วนว่างเปล่าและทุกสรรพชีวิตล้วนเป็นไปตามกรรมไม่ว่าจะผ่านไปกี่หมื่นปีหรือผ่านการเวียนว่ายตายเกิดหลายหมื่นแสนภพชาติเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์น้ำสัตว์บกหรือสัตว์เซลล์เดียวจะคงเป็นเช่นนั้นต่อไปจนกว่ากรรมที่มีที่ก่อไว้จะได้ชดใช้หรือชำระล้างให้หมดมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมหรือสัจธรรมนั้นเที่ยงตรงไม่มีตกหล่นแม้แต่สลึงเดียวหรือเซนติเมตรเดียวไม่มีเอ็นเอียงเหมือนศาลยุติธรรมบนโลกมนุษย์แน่นอนและยิ่งกว่านั้นที่คุณภักกรค้นพบเข้าใจถึงเรื่องกรรมทั้งกรรมดีกรรมชั่วไม่ว่าจะมากมายเป็นภูเขาหลายลูกก็ตามคนทุกคนสามารถหยุดกรรมและปิดกั้นด้วยกำแพงกั้นกรรมได้ทั้งหมดนี่แหละคือความยากของผู้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะผู้ที่จะเป็นครูกัลยาณมิตรหรือผู้ที่จะบรรยายหรือผู้สาธยายทำให้คนอื่นรับฟังนั้นมันยิ่งยากกว่าเช่นกรณีของคุณภักกรในขณะนี้เพราะคิดตลอดเวลาว่าจะทำอย่างไรจึงจะสื่อสารสื่อแนวทางหรือหนทางดับทุกข์หรือพ้นจากความทุกข์ให้ทุกคนรู้แจ้งกระจ่างธรรมและเกิดใจศรัทธามีความอดทนและความขยันหมั่นเพียรศึกษาและปฏิบัติตามได้จริงถึงขั้นสัมผัสได้ด้วยตนเองนั้นจะสื่อสารอย่างไรจะทำอย่างไรเล่าเราจึงจะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้คนบนโลกมนุษย์รับความรู้และเกิดความเข้าใจในความไม่เข้าใจได้เหมือนตัวคุณภักกรมันคือปัญหาหนักและยิ่งใหญ่จริงๆยิ่งยุคสมัยนี้เป็นยุคเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI
มันอาจจะยากยิ่งกว่ายุคสมัยของพระโคตมพุทธเจ้าเพราะคนในสังคมยุคนี้มีแต่เรื่องยั่วยวนสายตาให้หลงสนุกเพลิดเพลินกับการใช้การเล่นระบบ AI แทบไม่วางโทรศัพท์มือถือทั้งลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุนับวันยิ่งหลงและยึดติดกับการใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi โซเชียลเครือข่ายยากที่จะปล่อยวางยิ่งแต่จะเพิ่มความยากที่จะนำพาหรือฉุดช่วยเวนยสัตว์ให้หลุดพ้นจากโลกทะเลทุกข์ได้ด้วยเหตุที่คุณพักก่อนมีพื้นฐานความเข้มแข็งทั้งกายและจิตใจจึงไม่ท้อถอยยังคงพยายามทุ่มเทมุ่งมั่นศึกษาการใช้เทคโนโลยีทันสมัยเพื่อจะนำระบบ AI มาช่วยสร้างนิยายนิทานการ์ตูนเพื่อเป็นการสื่อสารหรือส่งเสริมเผยแผ่หลักพระธรรมคำสอนและพระโอวาทภายใต้ชื่อเรื่องสัจธรรมชีวิตแม้รู้ว่าคนยุคนี้จากคุณธรรมเสื่อมถอยลงไปมอดใหม่ไม่สนใจจะฟังธรรมและชอบเรื่องความบันเทิงใจมากกว่าเช่นการเมืองการหวยการพนันฟุตบอลโดยเฉพาะหนทางธรรมแท้ที่คุณพักก่อนพยายามจะนำมาเสนอผ่านทางช่องหลัก YouTube เจเจชินรัตน์นิยายปริศนาธรรมตำนานสอนลูกหลานคนยุคนี้ยากจะรับชมรับฟังก็ตามในเมื่อมีปณิธานในใจตนสูงและหนักแน่นว่าตนเองคือนักบวชแห่งธรรมการยุคขาวจะขอเป็นเรือธรรมนำคนข้ามฝั่งต่อไปในทุกหนทางเท่าที่จะปฏิบัติได้จนกว่าสิ้นลมหายใจสุดท้ายของชีวิตตนเองสรุปท้ายของ EP ตอนที่ 7 นี้เป็นเสมือนคำนำหรือกล่าวเรื่องทั่วไปแบบวงกว้างของสัจธรรมชีวิตหรือที่มาที่ไปของหลักพระธรรมคำสอนและชี้แจงเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นคำสอนหรือพระโอวาทเชิงปริศนาธรรมมากมายที่วกวนและทำไมบางเรื่องต้องเป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้ลำดับต่อไปธรรมะจะขอนำทุกท่านเข้าสู่หัวข้อหลักสำคัญในการเรียนรู้และศึกษาทำความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับสัจธรรมชีวิตภายใต้ชื่อว่าหลักสัจธรรมชีวิตและหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงธรรมะจะนำพาถอดความหมายไขปริศนาธรรมหรือพระโอวาทต่างๆและวิธีการบำเพ็ญปฏิบัติตนตามหนทางธรรมแท้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบวิธีกระบวนการของการปฏิบัติบำเพ็ญธรรมโดยจะเริ่มตั้งแต่หลักพระธรรมคำสอนในยุคสมัยพุทธกาลของพระโคตมพุทธเจ้ามาจนถึงยุคสมัยปัจจุบันอย่างละเอียดถี่ถ้วนของหัวใจแห่งธรรมที่ไม่อ้อมค้อมและจะพยายามใช้ภาษาตรงไปตรงมาฟังแล้วเข้าใจง่ายเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ที่กำลังบำเพ็ญปฏิบัติธรรมด้วยใจมุ่งมั่นเสียสละทั้งกายและใจและทรัพย์สินขึ้นเรือธรรมข้ามฟากถึงฝั่งโน้นให้ได้หรือหลุดพ้นจากความทุกข์ถาวรกลับคืนสู่ธรรมชาติของจิตเดิมแท้ของตนเองไปด้วยกันทุกท่านนะครับแต่ธรรมะจะขอเชิญรับชมรับฟังต่อในคลิปวิดีโอถัดไปคือตอนที่ 8 หรือ EP 8 และท้ายสุดนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญศีลสมาธิปัญญาในใจชนะปัญหาอุปสรรคภัยพิบัติทั้งปวงมีชีวิตที่เหลือผ่านไปอย่างราบรื่นด้วยเถิดแม้จะลำบากทุกข์ยากเพียงใดเราต้องข้ามไปให้ถึงฝั่งโน้น